ต้องบุ๊กกิ้งล่วงหน้านะครับไม่ผมมีนัดปูมดแดงไว้ไอโคนร้อนควันอ่ะผมต้องเอาคนไปก่อไฟทำควันไว้โอ้นี่ถ้ามีปูมดแดงอยู่ข้างในสักตัวนี่มันจะดีมากเลยนะใช่แต่ว่าตอนนี้มีลิงอยู่ตัวหนึ่งแฟนไม่ค่อยกลับบ้านนะให้แฟนทานว่านสบู่เลือดนะครับก็จะจำทางกลับบ้านได้สวัสดียามเช้าจากบ้านโคกไครจังหวัดพังงาค่ะที่นี่นะคะเป็นชุมชนชาวประมงเล็กๆนะตั้งอยู่ไกลนิดหน่อยและเดือนหนึ่งเนี่ยจะมาเที่ยวได้แค่10 วันเองนะเนื่องจากที่นี่เที่ยวตามข้างขึ้นข้างแรมคือน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองค่ะตอนนี้นะเรารอน้ำลงอีกนิดหน่อยเราถึงจะนั่งเรือออกไปได้ค่ะสถานที่เที่ยวที่นี่ที่น่าสนใจและควรค่าแก่การมาคือการมาดูปูแดงซึ่งปูแดงเนี่ยเดี๋ยวนี้หาดูได้ยากมากๆแล้วมันจะมาก็ต่อเมื่อหาดมันโผล่ขึ้นมานอกจากนั้นความพิเศษของหมู่บ้านแห่งนี้คือการตั้งอยู่บนรอยแยกของเปลือกโลกทำให้ความร้อนจากพื้นพิภพเนี่ยมันขึ้นมาก่อเกิดเป็นแร่ธาตุและโคลนร้อนเหมาะกับการทำสปาโคลนค่ะทุกคนอยากทำแล้วเนี่ยตัวช่วยของมิ้นวันนี้ซึ่งถือในมือนะก็คือ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าอยากได้ภาพสวยๆนะคะไปค่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บ้านโคกไครนะครับผมบังอิฟครับเขาบอกว่าที่เนี่ยเที่ยวเดือนหนึ่งได้ไม่กี่วันจริงไหมคะครับใช่ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการขึ้นลงของน้ำทะเลนะเพราะฉะนั้นคือการมาที่นี่ต้องบุ๊กกิ้งล่วงหน้านะครับไม่ผมมีนัดปูมดแดงไว้ แล้วก็ไอโคนร้อนควันอ่ะผมต้องเอาคนไปก่อไฟทำควันไว้มันไม่เตรียมอย่าเพิ่งสิคือจริงๆแล้วมันเที่ยวตามธรรมชาติแต่วันนี้ไม่บอกเลยมันโชคดีมันได้3อย่างเพราะว่าวันนี้เดือนหนึ่งจะได้3อย่างประมาณ 3-4 วันเองเอาไปค่ะโอเคเชิญครับลงเลยแล้วว่าหนูตัวโชคดีตรงนี้คือลำคลองมะรุ่ยนะครับตอนนี้เราอยู่บนเส้นแบ่งเขตฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดกระบี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดพังงาแล้วก็2ฝั่งที่เราอยู่นี้นะครับคือจริงๆแล้วมันจะเป็นฟาร์มหอยนางรมที่เหมือนกับว่าจะเป็นใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้แต่ที่นี่เราทำเฉพาะลูกหอยนะแล้วก็ส่งไปขายต่อที่สุราษฎร์บอกค่ะที่เป็นป่าชายเลนได้ไหมครับจริงแล้วจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่มีป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอันดับ1เลยนะครับโอ้โหจริงด้วยตอนนี้ให้บังอิฟมาอยู่ข้างหลังนะคะแล้วมิ้นอยู่หัวเรือเพราะว่าจุดนี้เขาเรียกว่าจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรคะบังอิฟเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวครับโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าเขาหลักนะครับคือมีเขาหลักของกระบี่เขาหลักของพังงาแล้วก็เขาหลักที่อยู่ตรงกลางระหว่างกระบี่กับพังงา3หลักตรงนี้ตั้งแต่แผ่นดินไหวนะครับหลักตรงกลางก็ล้มตึงลงแล้วการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านพวกใครก็เกิดขึ้นทันทีมันเป็นประตูสู่การท่องเที่ยว Welcome สู่ประตูแห่งการท่องเที่ยวบ้านโคกไครเรือเราจะเบรกเหรอคะเขาเรียกว่าเรือเสือกนะครับไม่เหมือนคนเสือกครับ อันนี้หมอสปาคนสวยครับอันนี้ครับจริงอันนี้คือเราถึงสปาโคลนแล้วครับอันนี้เราถึงหาดทรายร้อนนะครับตรงนี้โอ้โหมันจะมีร้อนคนนี้เหรอคะครับมีนะครับควันมันจะขึ้นจริงๆด้วยควันขึ้นพุยภาษาใต้ควันขึ้นรุยมันเป็นที่มาของตำบลมะรุ่ยนะครับเวลาคนพายเรือเข้ามาในนี้หรือว่านั่งเรือเข้ามาในนี้เห็นควันขึ้นรุยเขาก็เลยเรียกคลองนี้ว่าคลองรุยแล้วมันมายังไงอะคะเวลาคนที่อยู่ในแถบนี้นะครับไปอำเภอเจ้าหน้าที่ถามว่าลุงมาจากไหนพุ่มมารุยเขาก็เลยเขียนว่ามารุยก็เลยกลายมาเป็นตำบลมะรุ่ยคือมาจากตรงนี้เองมาไหนมารุย มารุยอันนี้ถ้าถอดรองเท้าเดินต้องวิ่งแน่นอนเลยมันร้อนสูงมากอุ้ยจริงอุ้ยเหมือนเหยียบคอนกรีตร้อนๆเลยอะค่ะอุ้ยนี่ได้ทำเล็บมาเดี๋ยวเล็บนี้ก็จะเปลี่ยนสีโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้เลยนะจริงๆวันนี้เราได้ถอดรองเท้าออกไปนะครับเป็นวันที่เราได้เหยียบลูกจริงๆร่างกายของเรานะครับในชีวิตประจำวันเราได้สะสมไอออนบวกไว้ในตัวเยอะมากนะครับทำให้เราเกิดความเครียดแต่วันนี้เวลาเราปล่อยไอออนบวกลงไปบนผิวโลกเราก็รับไอออนลบขึ้นมานะครับทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหมักโคลนที่มีความละเอียดส
สูงมากซึ่งมันจะอยู่ลึกลงไปประมาณ1 เมตรแล้วมันก็จะสุกอยู่เป็นล้านปีเลยนะครับนะซึ่งวันนี้บางจะขุดให้หนู ครับ อ่ะขุดค่ะ เดินลงเลยเหรอคะลงเลยเหรอคะ เดินลงค่อยๆนะครับ อุ้ยมันร้อนมากเลยอ่ะมันต้องข้ามโอ้ยควันขึ้นเต็มเลยค่ะตรงเนี้ยแต่คือถ้าไปอ่ะอาจจะจมลงไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำมาเราก็เอาเรือมาลากครับลอง โอ้ตายโอ้ร้อนโอ้ร้อนมิ้นถอยไม่ได้อ่ะมิ้นขอร้องสักเพลงได้ไหมกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงตัวก็ไม่ได้ที่เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงบางนี่คือเดินเข้าไปถึงตรงนู้นได้เลยไม่ได้ครับร้อนเกิน แล้วก็ไม่ห้ามอะไรหนูเลยเดี๋ยวมันจะใช้เจ้า Galaxy Note 20 Ultra นี่ซูมควันจากตรงนี้นะคะเพราะว่าเราเดินเข้าไปไม่ได้ไม่งั้นมันก็จะสุกแบบที่ไม่ใช่ขอไข่ค่ะข้อดีของตัวนี้นะคือมีโหมดซูมเขาเรียกว่าซูมตื่นเต้นแล้วก็ซูมโรแมนติกจะถ่ายให้ดูซูมโรแมนติกนะคะถอยตื่นเต้นซูมตื่นเต้นนะคะฉันได้แล้วนะไปแล้วนี่คือพังงาแห่งความสุขกอไก่ค่ะโอ้แต่เนียนมากเลยอะเนียนจนมิ้นอยากจะถ่ายด้วยวิดีโอ 8K เลยอะตอนเนี้ยโอ้เห็นทุกรูขมขนทุกรอยแตกเลยจ้าจริงๆนี่คือหมักได้ทั้งตัวนะคะหัวจรดเท้าแต่มิ้นเนี่ยวันนี้ขาก็พออันนี้คือเนียนมากเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูปูมดแดงกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่คนเตอร์ขอบคุณค่ะอันนี้คือเราต้องทำอะไรคะยุกยิกเลยต้องยุกยิกค่ะเพราะเรือมันเสือกเข้ามาลึกไปอะค่ะเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆด้วยเขาเข็นจริงเหรอทำไมแกดับฝันฉันอย่างเงี้ยข้อดีอย่างหนึ่งของ Galaxy Note 20 Ultra นะคะคือมันจะเลือกเสียงไมค์ได้อะมันจะมีฟรอนต์เรียออมนี้นะฟรอนต์นะคะก็จะเป็นเสียงจากเราเรียก็คือจะเป็นเสียงข้างหน้าแล้วก็ออมนี้คือเสียงสองฝั่งอย่างเวลาเรานั่งบนเรืออย่างเงี้ยเสียงลมมันดังใช่ไหมเราก็เลือกเอาเสียงจากปากเราอะเสียงมันจะชัดกว่านี่ค่ะเปิดเป็นฟรอนต์ก็จะได้เสียงข้างหน้านะอันนี้นะคะจะเป็นพังงานี่ก็เป็นกระบี่ค่ะเขาเรียกว่าเขาสองพี่น้องถึงแล้วเหรอคะโอเคเลย เสือกเรือขึ้นไปยังมีพวกหนึ่งได้นัววิธีดูปูนะครับคือเราตั้งกล้องให้เรียบร้อยเลยแล้วเราก็วิ่งเข้าไปในกลุ่มของมันแล้วมันก็หนีเราไม่ทันคือมันจะมุฟลงไปในทรายเราก็นั่งรอตรงนั้นประมาณ 3-5 นาทีปุ๊บมันก็จะขึ้นมาสำรวจเราเชิญทุกคนปูมันจะไม่เหลือแต่ไกลนี่แหละนู่นเห็นไหมคะแดงๆอยู่ตรงนู้นนะคะวิ่งปะวิ่งกันเลยวิ่งไหมคนพร้อม5 4 3 2อุปกรณ์รอปูของมินนะคะร่ม1 คันนั่งไว้นิ่งๆแล้วปูก็จะขึ้นมาค่ะทุกคนความพิเศษของปูมดแดงคืออะไรคะคือมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความสะอาดของน้ำที่นี่นะครับจริงๆแล้วการท่องเที่ยวมันส่งผลกับชุมชนยังไงบ้างคือท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนพัฒนาคนจากผมเนี่ยนะคือไม่เคยพูดภาษาอังกฤษผมก็ต้องพยายามพูดภาษาอังกฤษให้ได้นะครับแล้วก็เด็กเล็กๆในชุมชนนะครับก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ฝึกปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกอะไรเงี้ยครับก่อนหน้านี้ชุมชนเรามีขยะเยอะมากแต่พอท่องเที่ยวมาปุ๊บมันสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนว่าเราต้องแต่งหน้าบ้านให้สวยต้องทำบ้านให้สะอาดอะไรเงี้ยครับสภาพแวดล้อมนะครับได้มีการพัฒนาขยะก็เริ่มลดลงนะครับมันเป็นจิตสำนึกครับมินไม่เห็นขยะเลยนะดีมากเลยอ่ะครับในขอบEnglish ให้มินสักประโยค Welcome to มดแดงบีช
สวยมาก ก็สวย โอ้นี่ถ้ามีปูมดแดงอยู่ข้างในสักตัวนี่มันจะดีมากเลยนะ อ๋อใช่ แต่ว่าตอนนี้มีลิงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วหลังนี้เราไปไหนคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าว กินข้าวหนูหิวข้าว เหนื่อย หนูเหนื่อยข้าว เหนื่อยข้าว หนูเหนื่อยข้าว ขอตัวไปกินข้าวแล้วก็ไปพายคายักกันแล้วกันจ้า ครับ ตอนนี้จะไปที่ไหนกันคะ ตอนนี้เราจะพายเรือคายักไปชมสมุนไพรป่าชายเลนครับผม สมุนไพรป่าชายเลนนี่มีอะไรบ้างอะคะ นี่เราจะไปเจอต้นสมัยทะเลครับต้นลำพูแล้วก็มีต้นโกงกลางใบเล็กโกงกลางใบใหญ่นะครับแต่อยากจะพาไปดูต้นว่านสบู่เลือดนะครับ ทำไมอะคะ จริงๆว่านสบู่เลือดมันจะมีสรรพคุณอย่างหนึ่งก็คือแก้โรคอัลไซเมอร์คนที่ว่ามีแฟนแต่งงานแล้วนะครับแฟนไม่ค่อยกลับบ้านนะครับแล้วก็ให้แฟนทานว่านสบู่เลือดนะครับก็จะจำทางกลับบ้านได้ พายดีกว่าค่ะเดี๋ยวมิ้นคิดว่ามิ้นจะพายไปไกลนิดหน่อยมิ้นน่าจะแพแซงพี่ไปเยอะเหมือนกันนะ ไปแล้วเด้อต้นสะแมใหญ่สะแมเล็กหนูรู้มันดูจากดอกถูกไหมคะหนูเคยเข้าป่าชายเลน ต้นโกงกลาง อ๋อนี่ต้นโกงกลางเหรอคะว้ายเขินเลยอ่ะอันนี้คือต้น โกงกลางใบเล็ก โกงกลางใบเล็กนะคะตอนนี้คือเข้ามาชนแล้วเรียบร้อยนะคะมิ้นไม่ได้ชนอย่างตั้งใจมิ้นชนเพื่อหลบเรือประจำทางแล้วคือเราออกยังไงคะเนี่ย เอาไม้พายเขี่ยถอยหลังหน่อยๆนะครับ ได้ค่ะ ออกมาแล้วโอ้ยมีว่านสบู่เลือดตรงนี้ ปกติมันจะอยู่สูงมากนะครับ มองไปด้านขวามือจะเห็นใบไม้นะครับ ที่มันเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับพอเด็ดออกมามันก็จะมียางเป็นเลือดสีแดง ขอเด็ดได้ไหมคะ พอดีปีนไม่ถึงนะครับ ยืนไม่ได้เหรอคะ ยืนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรือมันจะล่ม นะครับกุ้งเคยใช่ไหม ขอหนูดูได้ไหมวินี่คือเคยเหรอคะ นี่แหละกุ้งเคยครับ อุ้ยหนูไม่เคยเห็นเลยมาก่อนในชีวิต อันนี้สามารถที่จะบีบน้ำมะนาวแล้วก็ทานสดได้เลยนะครับ หนูตักมือตักได้เลยเหรอคะ ได้ดึงเรือเข้าไปหน่อย อุ้ยนี่ค่ะ นี่คือกุ้งเคยกลิ่นก็เหมือนกลิ่นทะเลนะคะใช่สิก็มันอยู่ในทะเลนี่นะนี่หนูใส่ปากได้เลยเหรอคะอ๋อเหรองั้นหนูชิมเลยนะเค็มเพราะว่ามันอยู่ในน้ำทะเลแหละ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะเหนื่อยหรือไม่ แปลว่าเหนื่อยหรือยังเหรอคะ ไม่ใช่เหนื่อยหรือไม่นี่ หิวหรือยัง เหนื่อยแปลว่าหิวเหนื่อยแปลว่าเหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้งเหนื่อยหนูสงสัยว่าทำไมบางอีฟถึงดูแฮปปี้จัง คือจริงๆแล้วเวลานักท่องเที่ยวมาเราก็ดีใจนะครับเท่ากับว่าเราได้เพื่อนคนใหม่อีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย สนุกมากๆเลยนะคะ เป็นชุมชนที่น่ารักเป็นกันเองคิ้ว ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ๆนี่มาหาได้นะคะเดี๋ยวเรากลับเข้าฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วก็เลยยกหอยนางรมขึ้นมาให้มินดู อันนี้เขาจับคู่เอาไว้ครับ ถ้าใครทานหอยนางรมที่โคกไข่ส่วนใหญ่จะมีคู่ หอยนางรมคู่ที่โคกใครนะคะทุกคน วิธีการทานหอยนางรม ใช่เขาเป็นสูตรของโคกไข่เลยครับสูตรเครื่องเคียงหอยนางรมไซส์พอคำผิวค้ำฉ่ำหวาน หอยนางรมโคกไข่ไซส์พอคำผิวคล้ำฉ่ำหวานอันนี้ก็คือ เคียงนะครับ เครื่องเคียง ก็จะมีกระเทียมหอมทอด ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวมิ้นบีบใกล้ๆให้ดูอีกรอบนึงอยู่ดีเพราะว่านี่จะไม่ใช่แค่ตัวเดียวของมิ้นนะคะ อันนี้คือต้องทานนะครับ กระถิน เดี๋ยวก่อนเคี้ยวเลยครับเคี้ยวห้ามคืนนะหลังจากนั้นก็ทานหอยครับโอเคนะครับอร่อยไหม โอเค เผ็ดด้วยค่ะ ไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวนะคะ เพราะว่ามิ้นเหนื่อยที่แปลว่าหิวมิ้นไม่ได้เหนื่อยที่แปลว่าเหนื่อย ที่เห็นตรงนี้นะคะคือเป็นอาหารทะเลโดยเฉพาะเมนูนี้มิ้นเล็งอยู่นะก็คือหอยตลับซึ่งหอยตลับเนี่ยเขาทำที่นี่กิ้งตัวอ้วนดีมากนะคะต้มปลาค
ไคร้อ่ะอร่อยสดมากมันถ้าไม่ต้องปรุงอะไรเลยคือแค่หอยตะไคร้น้ำน่าจะเท่านี้เองอ่ะอร่อยเลยเนี่ยหอยตลับอร่อยมากเลยพระเลือกไม่ถูกตอนเนี้ยนี่ปลาเก๋านะอิจฉาไหมล่ะคะไม่ต้อง1 2อร่อยอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของที่นี่เลยนะคะก็คือกะปินั่นเองเพราะว่าที่นี่เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วว่าเขามีเคยแล้วเขาเอาเคยเนี่ยมาทำกะปิเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิมกะปิที่นี่ด้วยราดกะปิลงไปปิ้ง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 กะปิที่นี่หอมมากเลยอ่ะอันนี้มันจะเป็นใสๆอ่ะหรือมันจะเปรียบเทียบเป็นความรู้สึกแล้วกันนะถ้าเป็นกะปิที่มันข้นๆกินเข้าไปแล้วมันจะแบบหนักๆหน่อยเนาะแต่อันเนี้ยรสชาติมันจะแบบสว่างอธิบายไม่ถูกอ่ะมากินเองแล้วกันนะมินว่าที่นี่นะน่าจะเป็นหนึ่งในที่มินชอบที่สุดในไทยก็ว่าได้เลยค่ะนี่มีอีกหลายเมนูเลยมีปลา มีกุ้ง มีปูมีข้าวจบแล้วนะคะการมาเที่ยวที่ชุมชนบ้านโคกไคร่มินบอกเลยว่านี่เป็นชุมชนการท่องเที่ยวที่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเพราะว่าที่นี่นะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆกิจกรรมสนุกแล้วที่สำคัญก็คือชุมชนน่ารักมากๆแม้จะมีการจัดการที่เป๊ะแบบสุดๆแต่เขายังมีความรู้สึกแบบเป็นพี่เป็นน้องอ่ะเหมือนเรามาเที่ยวบ้านญาติอะค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะมินขอขอบคุณ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะสำหรับการถ่ายวิดีโอคลิปแบบโปรแต่ยังคงสไตล์แบบตัวเองไว้ได้นะคะครั้งหน้ามินจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามครั้งนี้มินขอวิ่งหลบแดด